ต่อเลยวันนี้เราซิมาประกอบท้ายซื้อท้ายพับมานะท้ายพับอันนี้อย่างไรท้ายพับจากลายคนไหนใช่ต่อเลยแล้วก็เลี้ยวอันนี้ก็ปลดล็อกเดี๋ยวจะไหนวะงันตัวนี้ได้ละเอาสิพับสำคัญมันเอาสิพับไปทางใดค่อยคนลื่นซ้ายเบิ้งมันค่อยพับมาทางนี้มันสิต่ำบ่มันสิต่ำจ๋อดูว่าพับมาทางนี้หรือค่อยสิพับมาทางนี้ตามว่าความผ่านมาทางไหนพับทางใดดี1 2 3 พับทางนี้ซะว่าอะไรเรื่องต่อเลยจบโคตรว่าน็อตบุถึกน็อตบุถึงเป็นจังไดดีน็อตบุถึงน็อตบุถึงถึงว่าถึงก็ที่ถึงก็ติบ่น้ำโคตรหาน็อตจะมาแล้วไปนี่เนาะนี่โอ้มาเข้ากันเข้ามันยาวๆตัวนี้ยาวกว่าเป๊ะพอกันเป๊ะเดี๋ยวซาดน็อตยาวบ่ยาวเหลือมือวานโบมีเดี๋ยวไปซอกน็อตกัน